โต๊ะอาหารตอนนี้กำลังถูกนำมาเสิร์ฟด้วยเมนูที่ถูกจัดแต่งอย่างงดงามก็หรูชนิดที่ว่าถ้าให้นักวิจารณ์อาหารมาเห็นแล้วก็คงมีแต่คำชมไม่ขาดปากแต่ถ้านักชิมได้มาชิมเมนูจานนี้9 ใน 10คนคงไม่สามารถบอกได้ว่าเมนูนี้ทำมาจากวัตถุดิบอะไรเพราะว่ามันทำมาจากกระทิงป่าเผือกที่ว่ากันว่าถ้ากินแล้วจะกล้ามเนื้อแข็งแรงโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายเลยว่ากันว่าเนื้อหายากจนแทบเป็นไปไม่ได้และแน่นอนว่าการกินมันผิดกฎหมายบุญมหาเศรษฐีนีแม่ไม้ที่ร่ำรวยมหาศาลผู้เป็นลูกค้าของเมนูสุดพิสดารนี้บุญนั้นร่ำรวยชนิดที่ว่าไม่ว่าอะไรก็ตามก็สามารถมีได้ตอนนี้ความสุขอย่างเดียวที่เธอจะหาได้ก็คือการได้กินอาหารที่แปลกพิสดารไม่สามารถหามาได้โดยง่ายซึ่งวุ้นก็มีกวนเพื่อนเศรษฐีนีที่ชื่นชอบกินอาหารพิสดารที่มีวัตถุประสงค์ต่างๆกันอย่างความอร่อยเพื่อความแข็งแรงเหลืออายุยืนได้แก่หนิงอัมและเมย์ร้านที่ทั้ง4กำลังกินอยู่นั้นดูภายนอกดูเป็นตึกแถวเก่าๆที่ดูธรรมดาแต่ข้างในนั้นเป็นร้านอาหารลับที่หรูหรายิ่งกว่าร้านอาหาร5 ดาวลูกค้าที่จะมาได้ต้องผ่านการคัดเลือกมาอย่างพิเศษเพราะวัตถุดิบที่ร้านนี้ใช้ล้วนแต่ไม่ธรรมดาซึ่งรวมถึงของที่ผิดกฎหมายด้วยแต่เพราะลูกค้าของร้านนี้ล้วนแต่มีฐานะที่ไม่ธรรมดาจึงปิดข่าวได้อย่างง่ายดายเชฟในร้านก็ล้วนแต่มีฝีมือระดับโลกโดยเฉพาะเชฟนาชาซึ่งวุ้นมักจะเลือกให้ทำอาหารให้ตัวเองเป็นพิเศษมีฝีมือที่จะจัดการวัตถุดิบพิสดารได้อย่างน่าอัศจรรย์แต่เพราะเชฟนาชาเคยต้องคดีเลยไม่สามารถทำงานในร้านปกติได้ก็ได้วุ้นเป็นคนพามาแนะนำให้ทำงานที่ร้านอาหารลับแห่งนี้แสดงให้เห็นว่าวุ้นนั้นมีอิทธิพลมากขนาดไหนกวนเปิบอาหารพิสดารของ4 สาวนั้นแม้ว่าจะมากินอาหารที่ร้านอาหารลับด้วยกันบ่อยๆแต่ก็ใช่ว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอย่างหนิงที่มีฐานะร่ำรวยพอๆกับวุ้นและยังสาวและสวยกว่าจนสามีของวุ้นเคยเข้าไปติดพันด้วยแต่ถูกจับได้ก่อนจนเป็นเหตุให้วุ้นฟ้องหย่าทำให้ทุกครั้งที่มากินอาหารกันวุ้นมักพูดกระแทกแดกดันประชดใส่หนิงเสมอจนหนิงโกรธและทะเลาะกับคราวนี้ก็เช่นกันยังไม่ทันที่ของหวานจะหมดถ้วยวุ้นกับหนิงก็ทะเลาะกันจนกวนแตกอ้ำกับเมย์ต้องขอตัวกลับก่อนทั้งอ้ำกับเมย์ก็ไม่ต่างกันระหว่างที่ทั้งคู่นั่งรถกลับด้วยกันนั้นก็นินทาวุ้นอย่างสาดเสียเทเสียพอทั้งคู่ไม่ชอบที่วุ้นชอบข่มทั้งคู่ที่รวยไม่เท่าเธอที่ทั้ง4 คนยังคบกันเป็นกวนอยู่ได้นั้นไม่ได้รักกันแต่เป็นเพราะเรื่องของผลประโยชน์ล้วนๆโดยเฉพาะวุ้นที่ร่ำรวยและมีคอนเนคชั่นมากมายจนคนอื่นๆต้องยอมทนคบในคืนหนึ่งกลางทะเลท่ามกลางพายุเรือประมงลำหนึ่งได้จับบางสิ่งบางอย่างได้บางสิ่งที่ไม่น่าเชื่อโทรศัพท์ของหัวหน้าเชฟร้านอาหารลับดังขึ้นโทรศัพท์ที่โทรมาเพื่อเสนอวัตถุดิบสุดพิเศษไม่กี่วันต่อมาในกลุ่มแชทของกวน4 สาวอาหารพิสดารก็ได้รับข้อความบอกถึงวัตถุดิบสุดพิสดารที่กำลังรอทั้ง4อยู่วัตถุดิบนั้นก็คือนางเงือก
อกที่ถูกชาวประมงจับได้กำลังถูกลำเลียงมาที่ร้านอาหารอย่างระมัดระวังและเป็นความลับวุ้นนั้นอยากกินนางเงือกมานานแล้วเพราะเธอเคยได้ยินข่าวจากเพื่อนวงในของเธอที่ต่างประเทศว่านานมากถึงจะมีโอกาสจับได้ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นโอกาสครั้งแรกของเธอที่จะได้ลิ้มรสนางเงือกถูกวางนอนอยู่บนน้ำแข็งโดยที่ยังไม่ตายแค่สลบอยู่เพราะว่ากันว่านางเงือกมีสรรพคุณมากมายและต้องกินทั้งที่สดๆถึงจะดีที่สุดหรือก็คือต้องแล่เนื้อนางเงือกออกมาทั้งที่ยังเป็นซึ่งเป็นการกระทำที่โหดร้ายมากแต่ในร้านอาหารลับนี้ไม่มีใครคิดที่จะแคร์และกวนสี่สาวก็มานั่งพร้อมกันรอที่จะลิ้มรสนางเงือกที่โต๊ะที่จัดเป็นเคาน์เตอร์แบบนั่งเรียงกันเพราะว่านางเงือกต้องกินแบบสดๆเชฟนาชาจึงแนะนำให้กินแบบเป็นซูชิเพื่อคงความสดซึ่งแต่ละคำจะเป็นอวัยวะส่วนต่างๆของนางเงือกนั่นเองจากนั้นที่เป็นออเดิร์ฟคือซูชิส่วนหางเงือกที่ถึงจะดูเหมือนเป็นส่วนที่มีเนื้ออยู่เยอะแต่เชฟนาชาก็เลือกมาเพียงแค่ส่วนที่ดีที่สุดรสชาติดีที่สุดซึ่งนอกจากรสชาติแล้วยังมีสารอาหารอยู่มากแค่กินชิ้นเดียวก็สามารถทำงานได้ทั้งวันโดยที่ไม่หนักท้องทั้งสี่สาวลงมือกินในทันทีโดยไม่คิดที่จะปิดบังความอยากกันแม้แต่น้อยและทันทีที่กินเนื้อเงือกเข้าไปเรื่องรสชาติแทบไม่ต้องพูดถึงเพราะอร่อยจนบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ขนาดไหนทันทีที่กินเข้าไปสรรพคุณของเนื้อเงือกก็แสดงผลออกมาทันทีสาวๆรู้สึกมีกำลังวังชากระปี้กระเป๋ากันขึ้นมาพร้อมที่จะกินอาหารจานต่อไปเมนูที่2เป็นส่วนคีบของเงือกที่มีประกายดูไม่เหมือนคีบปลาทั่วไปพอกินเข้าไปแล้วก็ทำให้ดวงตางดงามเปล่งประกายเมนูที่3คือส่วนตับของเงือกส่วนนี้มีอยู่น้อยเชื่อว่าเป็นแหล่งรวมสารอาหารของเงือกกินเข้าไปแล้วนอกจากจะช่วยบำรุงอวัยวะภายในแล้วยังทำให้อ่อนเยาว์ลงอายุยืนมากขึ้นอีกด้วยจนมาถึงเมนูที่4ซึ่งเมนูนี้เชฟนาชากลับทำออกมาแค่จานเดียวแทนที่จะเป็น4จานเป็นเพราะว่าเมนูนี้ใช้ส่วนที่มีน้อยมากๆเอามาทำเป็นซูชิได้เพียงชิ้นเดียวนั่นก็คือหัวใจเงือกที่เปี่ยมด้วยสรรพคุณที่เมนูที่ผ่านมาเทียบไม่ได้เลยเพราะเมนูนี้มีจานเดียวใน4สาวจึงมีคนกินได้เพียงคนเดียวซึ่งแน่นอนว่าวุ้นคว้ามากินเองโดยไม่คิดที่จะถามคนอื่นวุ้นนั้นอร่อยกับซูชิหัวใจเงือกชนิดที่ว่าลืมมารยาทไปเลยทีเดียวแต่อีก3คนที่เหลือก็ไม่ได้ขัดหรือแค้นใจที่วุ้นแย่งเมนูเด็ดไปกินหรืออย่างไรตรงกันข้ามตอนนี้ทั้ง3กลับกำลังยิ้มเยาะอยู่ในใจนั่นเป็นเพราะว่าหัวใจของเงือกนั้นเป็นพิษตามที่ได้วางแผนกับเชฟนาชาไว้ทั้ง3ทนไม่ไหวกับนิสัยของวุ้นจึงได้นัดแนะกับเชฟนาชาไว้ตั้งแต่แรกและตั้งใจว่าจะแย่งเอาธุรกิจของวุ้นมาแบ่งกันแต่ทว่าวุ้นที่กินซูชิอย่างอร่อยก็ไม่มีท่าทีว่าจะถูกพิษสักทีมิหนำซ้ำเธอยังหัวเราะออกมาจนอีก3คนแปลกใจวุ้นบอกว่าเมนูที่เธอกินคนเดียวน่ะมันไม่มีพิษหรอก
ที่มีพิษนะคือเมนูตับเงือกต่างหากแต่ว่าถ้ากินคู่กับน้ำชาสาหร่ายพิเศษที่เธอดื่มไปด้วยแล้วก็พิษก็จะไม่เป็นอะไรทั้ง3 คนได้ยินที่วุ้นพูดก็ตกใจและพยายามจะเข้าไปแย่งน้ำชาที่อยู่ในมือของวุ้นแต่ดูเหมือนจะสายไปแล้วทั้ง3เริ่มออกอาการว่าถูกพิษของตับเงือกเล่นงานเสร็จแล้ววุ้นนั้นรู้อยู่แล้วว่าทั้ง3จะต้องวางแผนเล่นงานเธอแน่จึงได้ให้เชฟนาชาซ้อนแผนของทั้ง3 คนจริงๆแล้ววุ้นได้ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วเธอนึกว่าจะได้เพื่อนกินดีๆแล้วซะอีกน่าเสียดายที่ต้องกำจัดเพื่อนเร็วๆไปอีกแล้วผลของพิษเงือกที่เล่นงานทั้ง3 คนนั้นต่างก็ส่งผลต่างกันออกไปนี่เป็นหนึ่งในสรรพคุณที่เหลือเชื่อของเนื้อเงือกหนิงมีเลือดไหลออกจากตาและหูทำให้เธอทั้งตาบอดและหูหนวกลิ้นแข็งจนพูดไม่ได้และผิวหนังตามตัวก็เริ่มไหม้เป็นเกล็ดส่วนเมนั้นเป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงไปขยับไม่ได้แต่รับรู้ทุกอย่างได้อย่างชัดเจนวุ้นหัวเราะอย่างสะใจพลางบอกไม่ให้ทั้ง3ต้องเป็นห่วงจะไม่ให้ทั้ง3ต้องทรมานมากเพราะอีกเดี๋ยวทั้ง3ก็จะกลายเป็นอาหารให้กับวัตถุดิบหายากไม่มีใครหาเจอและเธอก็จะเข้ายึดกิจการของทั้ง3ซึ่งนี่ก็เป็นวิธีที่ทำให้วุ้นร่ำรวยขึ้นมาอีกด้วยแล้วอยู่ๆวุ้นก็ต้องหยุดหัวเราะเมื่อมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวเธอวุ้นรู้สึกว่าร่างกายค่อยๆแปลกไปพอเธอมองไปที่มือก็ต้องกรีดร้องออกมาเพราะมือของเธอกลายเป็นมีพังผืดติดกันแล้วเธอก็ล้มลงยืนไม่อยู่เพราะตอนนี้ขาของเธอกำลังเชื่อมต่อกันเป็นท่อนเดียวเป็นรูปร่างหางปลาใช่แล้ววุ้นได้เปลี่ยนร่างกายเป็นนางเงือกความจริงแล้วนางเงือกตัวนี้เป็นโรคร้ายหรืออาจจะเรียกว่าคำสาปของเงือกก็ได้ทำให้มันใกล้จะตายอยู่แล้วถึงถูกจับมาได้ซึ่งคำสาปที่รุนแรงที่สุดหรือที่เรียกว่าสรรพคุณสุดพิเศษนั้นก็คือใครที่กินหัวใจของเงือกไปจะกลายเป็นเงือกเพื่อที่พวกมันจะได้สืบทอดเผ่าพันธุ์ต่อไปเชฟนาชารู้เรื่องนี้ดีและทั้งหมดนี้ก็คือแผนล้างแค้นของเธอเชฟนาชาถูกวุ้นบังคับและข่มขู่ให้ทำเรื่องไม่ดีให้ตัววุ้นหลายอย่างแบบเดียวกับครั้งนี้ที่ให้เสริมเมนูเพื่อให้ทำร้ายคนที่กินอย่างทั้ง3และก็เป็นวุ้นที่เป็นคนทำให้เธอต้องคดีจนไม่สามารถทำงานในร้านปกติได้และวุ้นยังใช้ลูกสาวของเธอในการข่มขู่ให้เธอยอมทำงานให้วุ้นที่กลายเป็นเงือกเพราะถูกเชฟนาชาที่ทนไม่ไหวกับสิ่งที่ผ่านมาล้างแค้นได้ถูกจับไปใส่ตู้ปลาขนาดใหญ่ของร้านอาหารลับกลายเป็นวัตถุดิบที่ถูกโชว์รอวันที่จะกลายเป็นอาหารของเศรษฐีที่มากด้วยความอยากนี่อาจจะเป็นกงกรรมกงเกวียนของการที่กินสัตว์อื่นโดยไม่ได้มีความจำเป็นไม่ได้กินเพราะเป็นอาหารเพื่อให้ดำรงชีวิตต่อไปกินโดยไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น
กินโดยไม่สนใจความเจ็บปวดทรมานของผู้อื่นสุดท้ายเรื่องที่เกิดก็จะกลายเป็นกรรมที่ย้อนมาทำร้ายตัวเองอย่างวุ้นที่ตอนนี้ต้องหวาดกลัวรับกรรมนั้นที่กำลังจ้องมองและก้าวมาหาเธออย่างช้าๆด้วยความหวาดกลัว